ไรเนี่ยมันไม่อร่อยหรอไงเนี่ยโอ้โหพี่ผมไม่ชอบผู้หญิงคนนึงอ่ะแล้วผมอ่ะทำดีกับเขาตลอดดูแลเทคแคร์ไม่เคยห่างหายแต่เขาอ่ะไม่ยอมชอบผมสักทีรักเขาข้างเดียวว่างั้นใช่ดิพี่ผมอ่ะรักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยเหมือนข้าวเหนียวนึ่งสำนวนนี้ค่ะรักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งมาจากไหนไปดูกันเลยค่ะรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำขึ้นไม่ถึงต้องตายแน่ๆให้เรารักเขาเขาก็ไม่มองเมื่อยามเรามองเขาก็ไม่เลจกจ้ำกินคู่กับอาหารได้สารพัดเมนูทั้งหมูไก่ลาบน้ำตกส้มตำจนถึงอิ่มหนำคู่กับน้ำพริกเรียกได้ว่าเป็นอาหารหลักของคนในหลายพื้นที่แต่ก็ยังไม่วายค่ะกลายเป็นที่พูดถึงทำไมข้าวเหนียวนึ่งต้องโดดเดี่ยวว่ากันด้วยที่มานอกจากข้อสันนิษฐานที่ว่าเพราะข้าวเหนียวนึ่งกินกับอะไรก็ได้ไม่มีคู่เป็นตัวเป็นตนเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงหรือข้าวเหนียวสังขยาบ้างยังว่าสำนวนรักเขาข้างเดียวนี้มีที่มาจากบทเพลงดังค่ะซึ่งกล่าวถึงปมในวรรณคดีกับเรื่องของนางเมรีและพระรถที่ศิลปินแห่งชาติเจ้าของฉายาแมนซิตี้ไลออนชายเมืองสิงห์แต่งเองร้องเองเปรียบข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงเลยแห้งแง่แก่เขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงพออายเขาไม่ฟังเวลาเขานึ่งข้าวเหนียวเขาจะเอาตักข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารนะฮะใส่หวดแล้วก็วางบนหม้อนึ่งแล้วในหม้อนึ่งเนี่ยก็จะใส่น้ำประมาณแค่ 20% เพราะนั้นระหว่างหวดที่บรรจุข้าวนึ่งกับน้ำที่อยู่ในหม้อนึ่งมันไม่มีทางมาจ๊ะเอ๋กันมันไม่มีทางที่จะมาเจอกันเพราะฉะนั้นเวลาเขาเปรียบเทียบความรักของผู้ชายที่ไม่สมหวังหรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ตอบสนองความรักของเขาทำให้เขารออยู่ฝั่งเดียวเราเรียกว่ารักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งซึ่งสำนวนแบบนี้ที่จริงก็น่าจะใช้กันมานานแล้วอาจจะใช้ในวรรณกรรมเก่าๆหรืออาจจะใช้ในวรรณกรรมเพลงก็ได้ขณะที่นักร้องดังเปรียบความรักข้างเดียวดังข้าวเหนียวนึ่งอีกสำนวนเก่าก็เล่าถึงเชือกและปลาในใจความว่ารักเขาข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือกนอนกลิ้งนอนเกลือกจนเหงือกแห้งเปรียบเชือกที่พันเกลียวไม่มีทางมาเจอกันได้คล้ายรักที่คิดทำหรือรออยู่ฝ่ายเดียวไม่ต่างจากปลาค่ะที่รอน้ำจนเหงือกแห้งเกลียวเชือกถ้ามองในแง่ของคำว่าเกลียวเชือกมันหมุนกันก็จริงแต่ว่าปลายมันไม่มีทางมาจ้าเอกันเราเรียกว่าต่างคนต่างอยู่แม้จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันมากมายเท่าใดนักเราเรียกว่าเกลียวเชือกมันไม่มีทางมาจ้าเอกันช่วงปลายส่วนนอนกลิ้งนอนเกลือกจนเหงือกแห้งน่าจะหมายถึงปลาแต่ทีนี้ปลามันจะรออะไรมันก็คงจะต้องรอน้ำฝนนั่นแหละรอน้ำซึ่งมาจากฟากฟ้ากว่าจะมาเนี่ยรอแล้วรอเล่าเจ้าก็ไม่มารอจนเหงือกตนเองแห้งจะตายอยู่แล้วน้ำก็ยังไม่มาก็เหมือนความรักรอให้เขามีใจมาให้ก็ไม่มาสักทีเรื่องรักในวรรณคดียังมีอีกไม่น้อยค่ะที่ถูกนำมาเปรียบใช้ในสำนวนไม่ว่าจะเป็นรักผิดคิดว่าเขาคนนั้นมีคุณค่าจนกลายเป็นว่ารักมากกว่ารักตัวเองดังที่นางพราหมณีกล่าวว่านางอมิตดาที่ได้ชูชกเป็นสามีว่ารักเหายิ่งกว่าผมหรือจะเป็นสำนวนคุ้นหูไม่รู้จะเลือกใครในวรรณคดีเรื่องไกรทองที่ว่ารักพี่เสียดายน้องนั่นแหละค่ะสาวิตรีเลิศฮิรัญวณิชไทย PBS รายงานค่ะ